สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight วันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight จะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์วิดีโอ MP4 ให้เป็น MOV ได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่ใช้งานไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับเวลาเราใช้งานอย่างเช่น MP4 เนี่ยเป็นไฟล์พื้นฐานใช่ไหมครับแต่บางครั้งเนี่ยหน่วยงานที่เราติดต่อนะครับหรือบริษัทที่เราติดต่อเนี่ยเขาไม่ต้องการใช้ไฟล์ MP4 เขาต้องการเป็นไฟล์ MOV คราวนี้เราต้องการแปลงไฟล์จาก MP4 ที่เราถ่ายทำมานะครับให้เป็น MOV นะครับซึ่งเราสามารถแปลงได้ง่ายฟรีๆนะครับผ่านโปรแกรมชื่อว่า Format Factory ซึ่งขั้นตอนในการแปลงตัวนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการแปลงไฟล์วิดีโอนะครับจาก MP4 นะครับเป็น MOV ได้ง่ายผ่านโปรแกรมชื่อว่า Format Factory นะครับที่ก๊อปทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็คือเราสามารถกดดาวน์โหลดหรือไปดูที่ใน Store ก็ได้นะครับก็คือ Microsoft Store หรือถ้าเกิดใครจะเข้าไปที่ Microsoft Store ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า Format Factory นะครับสังเกตไอคอนนี้นะครับจะเนี่ยสัญลักษณ์โลโก้นี้นะครับจากนั้นให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเมื่อติดตั้งเรียบร้อยให้กดเปิดครับเปิดโปรแกรมนะครับพี่ก็ copy ปิดนะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับต้องการแปลงไฟล์ MP4 นะครับให้เป็น MOV นะครับก็มาเลือกหัวข้อแรกครับนะครับวิดีโอ to วิดีโอนะกดเข้าไปครับจากนั้นนะครับก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอได้เลยครับอย่างเช่นตัวนี้พี่ก๊อฟขออนุญาตเอาเป็นไฟล์วิดีโอตัวอย่างของพี่ก๊อฟเลยนี่นะครับเป็น MP4 เห็นไหมนามสกุล MP4 เลยนะจากนั้นนะครับก็เลือกเลยครับว่าต้องการเปลี่ยนไฟล์ตัวนี้เป็นนามสกุลอะไรนะครับก็เปลี่ยนเป็น MOV นะครับตรงนี้นะครับเลือกได้เลยนะครับตรงนี้นามสกุลจากนั้นนะครับก็เลือกว่าจะใช้อะไรในการ convert นะครับก็คือการแปลงไฟล์ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น CPU หรือ GPU ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับต่อมานะครับถ้าต้องการปรับเพิ่มเติมนะครับเช่น resolution นะครับก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มความละเอียดได้นะครับหรือลดความละเอียดก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ frame rate นะครับต้องการให้เป็น frame rate ขนาดไหนนะครับต่อมาครับก็คือ bit rate นะครับต้องการตั้งค่าไหมครับถ้าต้องการตั้งค่าก็กดเลือกได้นะครับสุดท้ายคือ save as นะครับก็มีให้เลือก2อันครับว่าระหว่างจะ save as ไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับก็คือโฟลเดอร์ที่ source เราเลือกจากตรงไหนมันก็เก็บที่เดิมนะครับหรือจะเป็น author นะครับก็คือให้กดตรงนี้แล้วก็ไปเลือกเก็บไว้ที่เราต้องการได้โฟลเดอร์ที่เราต้องการได้นะครับอย่างเช่นกดไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เซฟนะครับจากนั้นก็กดโอเคเมื่อกดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาที่ไฟล์ตรงนี้แล้วกด start ครับเพียงเท่านี้เองครับระบบก็จะทำการแปลงไฟล์จาก MP4 เป็น MOV นะครับจากนั้นก็แค่รอสักครู่ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นี่นะครับก็จะขึ้นมาเครื่องหมายถูกนะครับคราวนี้แล้วก็ไปที่รูปโฟลเดอร์ครับจากนั้นนะครับเนี่ยฮะก็จะปรากฏในส่วนของไฟล์ขึ้นมาคราวนี้เป็นนามสกุล .mov แล้วเห็นไหมเนี่ยนะครับคือบางครั้งเนี่ยบางหน่วยงานเนี่ยเขาไม่รองรับไฟล์ MP4 นะเขาต้องการเป็น MOV นะครับเราก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับแปลงไฟล์ได้ง่ายครับไม่ต้องเสียเวลาไปใช้โปรแกรมขนาดใหญ่มาแปลงนะอันนี้ที่สำคัญก็คือฟรีด้วยนะครับใครที่ต้องการแปลงไฟล์ MP4 ให้เป็น MOV MKV นะครับก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันได้นะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ